วันนี้ผมกับเพื่อนๆมาเที่ยวที่สวนพฤกษศาสตร์ระยองครับ วันนี้จะมาพายเรือนะครับเราไปชมภาพสวยๆตอนที่ผมพายเรือนะครับไปไหนคะ ไปทะเลไปนั่งเรือ อ๋อไปนั่งเรืออ๋อ ป้าใส่แบบนี้ไหมเอาป้ายไปด้วยค่ะ เอาป้ายไปด้วยค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวรอก่อนค่ะตอนนี้ไปไหนครับ ตอนนี้กำลังจะไปพายเรือครับ โอเคฮะ แต่ผมนั่งเรือคนละลำนะครับ ครับโอเคฟังพี่นะครับตอนนี้นะคะหนูจะไปกับป้าดานะคะ ไปกับ ครับตอนนี้เรากำลังจะเตรียมตัวลงเรือกันนะครับ นั่งนิ่งๆเลย น้องเตรียมตัวลงเรือไหม มา3 คนเชิญก่อนเลยครับ3 คน2 คนอันนี้2 คน ลงเรือกันลงเรือกัน นั่งค่ะนั่งเลยค่ะสีดำๆ นะครับในหลุมเลยในหลุมเด็ก นั่งเลยกันนั่ง โอ้ เล แม่ ย จับเข้าฝาครับเข้าฝาแล้วจับตัวหน้าเข้าฝาอันนี้ไปหยอดตัวหน้าครับ